ตอนนี้เราฝ่าบุกป่ามาไกลมากแล้วนะคะ มาลึกมากแล้วแต่ว่าลุงอย่าใส่พ่อใหญ่มันมีหลุมมีบ่อด้วยเราก็อยากจะตามไปดูป่าไม้มันรกมากไม่น่าละน้องกลับบ้านไม่ถูกแต่ตากับยายยังไม่ยอมแพ้เราบุกลุยเข้ามาไกลมากนะคะในกลางป่าที่มีพี่น้องให้เบาะแสว่าเจอเขาอยู่ข้างถนนในวันที่4นะคะซึ่งมาจากบ้านไกลมากที่เราคาดไม่ถึงนะคะมาไกลมากน้องหลงมาจริงๆนะคะถ้ามาไกลขนาดนี้ไหมท่องเอ้ยอีดาอยู่ซ้าย